ส่วนผสมล่วงหน้านะครับที่เขาเรียกว่า premix นะครับ premix เป็นสารผสมล่วงหน้าซึ่งโดยปกตินะครับเขาเรียกว่าเป็นส่วนผสมของจุลโภชนะก็คือวัตถุดิบต่างๆที่มันจะให้โภชนะที่มีขนาดมีปริมาณที่น้อยๆนะครับเราต้องเอามาผสมด้วยกันเองก่อนอะไรก็แล้วแต่วัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้น้อยๆในอาหารสัตว์เราก็ต้องมาผสมล่วงหน้านะครับแล้วก็เราผสมแล้วก็ทำให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นโดยใช้แคริเออร์นะครับเขาเรียกว่าแคริเออร์หรือว่าเป็นตัวเจือจางถ้าเป็นในการทำปุ๋ยเขาก็เรียกว่าฟิลเลอร์ตัวเติมเต็มนะครับแต่ในพรีมิกซ์บางคนก็เรียกว่าฟิลเลอร์เขาเรียกว่าแคริเออร์นะครับตัวเติมเต็มนะครับเพราะว่าจุลโภชนะบางทีเนี่ยเราใช้วิตามิน10 มิลลิกรัมวิตามิน A 10 มิลลิกรัมวิตามิน B นู่น B นี่ไทมีนะ10 20 30 มิลลิกรัมแล้วสุดท้ายก็คือมันจะได้ 0.5% ได้ไงมันจะได้100 กรัมได้ไงมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องเติมตัวเติมเต็มเข้าไปนะครับหรือว่าตัวเจือจางนะเพื่อให้เพิ่มปริมาณมันขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนผสมล่วงหน้าหรือว่าพรีมิกซ์นะครับมันก็แบ่งเป็น3ลักษณะนะครับอันที่1นะครับเป็นพรีมิกซ์วิตามินนะครับวิตามินพรีมิกซ์นะครับอันนี้เป็นกลุ่มวิตามินล้วนๆเลยนะครับกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มของแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุปลีกย่อยนะครับกลุ่มที่3ก็คือเป็นวิตามินเป็นพรีมิกซ์รวมนะครับกลุ่มที่3เป็นพรีมิกซ์รวมก็คือวิตามินกับแร่ธาตุมารวมกันแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าแร่ธาตุบางตัวกับวิตามินบางตัวเนี่ยมันdirect contact กันไม่ได้มันจะต้องผสมของใครของมันก่อนเป็นแร่ธาตุพรีมิกซ์แร่ธาตุเป็นวิตามินแร่ธาตุแล้วสุดท้ายก็คือเอามันพอมันผสมตัวเติมเต็มเรียบร้อยแล้วค่อยเอามาผสมทีหลังนะครับเวลาเขาทำพรีมิกซ์เขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับช่างวัตถุดิบสารเคมีแต่ละตัวนะครับตัวไหนที่ผสมกันได้ก็ผสมตัวไหนที่ผสมกันไม่ได้ก็รอไว้ก่อนเอาไอ้ตัวที่ผสมกันได้ก่อนแล้วไปผสมกับแคริเออร์เรียบร้อยแล้วก็เอาตัวเนี้ยเข้าไปเติมทีหลังนะครับเป็นตัวเติมเต็มนะครับอันนี้คือการผสมพรีมิกซ์นะครับสำหรับพรีมิกซ์พวกนี้นะครับพวกวิตามินพรีมิกซ์เนี่ยตัวเจือจางก็มักจะเป็นถั่วเหลืองหรือว่าเมล็ดธัญพืชบดนะครับปลายข้าวบดหรือว่าข้าวโพดบดแล้วก็ร่อนนะครับละเอียดนะครับหรือจะเป็นผลพลอยได้นะครับอย่างเช่นพวกลำข้าวลำสกัดน้ำมันส่วนใหญ่จะเป็นลำสกัดน้ำมันหรืออาจจะใช้แป้งก็ได้นะครับแป้งข้าวเจ้านะครับก็ได้นะครับแล้วก็พวกวิตามินที่มักจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นวิตามินเข้มข้นนะครับซึ่งอาจจะเป็นวิตามินส่วนใหญ่เป็นวิตามินสังเคราะห์นะครับซึ่งมันก็มีหลักในการคำนวณนะครับ1 IU เท่ากับกี่มิลลิกรัมของวิตามินที่เขาจะต้องนำมาใช้นะครับเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องคำนวณนะครับ IU ก็คือ International Unit นะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างจริงๆผมพิมพ์ไว้ในอีกไฟล์หนึ่งนะครับวิธีในการคำนวณพรีมิกซ์นะครับผมจะไปสอนนักศึกษาอาหารสัตว์เขาไม่สอนแปลกดีเหมือนกันนะครับวิตามิน A วิตามิน D นะครับก็จะมีความเข้มข้นอย่างเช่น AD 325/100 นะครับมันก็จะเป็นหน่วยของวิตามินนะครับที่มีอยู่นะครับเป็นมิลลิกรัมแล้วก็สุดท้ายก็คือออกมาเป็นความเข้มข้นเท่าไหร่ต่อกรัมนะครับไปละมิเนอรัลพรีมิกนะครับพรีมิกแร่ธาตุตัวพรีมิกแร่ธาตุนะครับตัวที่เจือจางมักจะเป็นพวกหินปูนบดหรือว่าหินฝุ่นหรือว่าไดแคลเซียมฟอสเฟตอันนี้แล้วแต่นะครับเพราะอย่างน้อยสุดตัวเจือจางตัวเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเวลาใส่เข้าไปในอาหารเนี่ยมันก็จะมีพวกแร่ธาตุติดเข้าไปด้วยนะครับเพราะนั้นมันก็จะอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้เขาก็เอาไปใช้นะครับแล้วตัวพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับข้อนี้ก็เขียนข้อที่2ก็คือเติมวัตถุเจือจางนะครับหรือว่าแคริเออร์ให้ได้พรีมิกที่ไม่เกิน 0.5% ของอาหารซึ่งโดยปกติพรีมิกนะครับทั้งวิตามินทั้งแร่ธาตุเขารวมกันแล้วจะอยู่ที่ประมาณสัก 0.5% ของอาหารนะครับถ้าน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับถ้าน้อยเกินไปเนี่ยโอกาสที่มันจะผสมทั่วถึงเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะฉะนั้นใส่ในปริมาณที่เหมาะแต่ถ้าเกิดว่าใส่ในปริมาณที่มากเกินไปอาจจะเช่น 1% ลองเดาดิอะไรจะเกิดขึ้นพรีมิกไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับวิตามินแร่ธาตุที่มันอยู่ข้างในมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าตัวเจือจางมันจะเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาใส่ไว้ 1% มันจะทำให้วัตถุดิบตัวอื่นมันจะลดลงมาถูกต้องไหมเพราะว่า
ผมยกตัวอย่างเช่นพรีมิกซ์ 0.5 แล้วเขาจะต้องใส่พวกเกลือโซเดียมคลอไรด์เข้าไปอีกอาจจะเป็น 0.3 0.25 หรือ 0.5 อันนี้แล้วแต่สูตรอาหารของใครของมันนะครับผมสมมุติว่าเขาใส่เกลืออีก 0.5 พรีมิกซ์ 0.5 บวกกันเป็น 1%ถ้าเราจะใช้1พรีมิกซ์ 1% เกลืออีก 0.5 ก็จะเป็น 1.5 ซึ่งวัตถุดิบตัวอื่นมันจะต้องลบให้อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นโดยปกติถ้าเกิดหลักในการคำนวณง่ายๆก็คือพรีมิกซ์วิตามินกับแร่ธาตุรวมกันแล้วจะ 0.5% นะครับแล้วเกลือจะเป็น 0.25 หรืออาจจะเป็น 0.5% นะครับมันก็จะไม่ไปเบียดบังวัตถุดิบตัวอื่นนะครับอันนี้ชนิดของแร่ธาตุปลีกย่อยที่มักจะนำมาใช้เป็นที่มาทำมาผสมในพรีมิกซ์นะครับคุณลองดูแล้วกันมันจะมีตารางของมันอยู่นะครับแล้วก็มันก็จะมีจำนวนแร่ธาตุที่มันจะให้นะครับว่าวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าสารเคมีแต่ละตัวมันจะให้แร่ธาตุอะไรในปริมาณที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นตารางอ้างอิงนะครับจริงๆพวกนี้ใน NRC มันก็มี